บรรยากาศเช้านี้ที่เกาะช้างครับเวลาประมาณ6 นาฬิกานะครับเรามาดูน้องชมพู่กับพี่นิวตันเล่นน้ำนะครับเฮ้ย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 บุบว้าขึ้นมาแล้วครับข้างหลังขึ้นมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยโดนแล้วนี่ขึ้นมาปุ๊บดูสองพี่น้องเล่นน้ำครับบรรยากาศช่วงเช้าครับที่เกาะช้างครับวันนี้วันที่20กรกฎาคม59มาดูนะครับความตั้งใจของพี่น้องคือเล่นน้ำครับอันนี้ก็ได้เล่นสมใจแล้วนะครับตลอดระยะวันหยุดยาวที่ผ่านมานี่เล่นเต็มที่นะครับดูแล้วยอดเกาะครับนี่คือบ้านพักที่เรามาพักนะครับเมื่อคืนตรงนี้ครับอันนี้เป็นชายหาดนะครับให้กับบุคคลที่มาพักได้มาเล่นน้ำนะครับตอนนี้ต้นยังเล่นต่อนะฮะปิดไฟนี้ก่อนนะครับ